แสนนั่นมีคอเด็กเสือกริ้วน้องบิวเทธิราครับรับบทบาทเป็นทางด้านครูเดินสายเลือดของครูทองนานาดูหน่อยนะยานาดีนานาดูหน่อยนะยานาดีสองนาดู